พึงบรรจบวาระครบรอบเกษียณน่าใจหายต้องอำลาอะไรมีเสื่อมคลายเหลือเพียงสายใยรักที่ทักทอคุณความดีที่ประจักษ์เป็นหลักฐานตรากตำงานทุกด้านร่วมสร้างกองงานหนักเบาสู่ธรรมมิรังรองมิเคยขอคำเยินยอจากผู้ใดคุณแม่ครูวนิดาส่วนคำสิงปูชนียบุคคลที่ยิ่งใหญ่คุรุผู้รักสิทธิ์ยิ่งกว่าใครครูผู้ให้ด้วยใจที่เมตตาด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริงประวัติคุณครูวนิดาสวนคำศรีเกิดเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2505 บุตรสาวของร้อยตำรวจตรีชิดมนตรี และนางสอดมนตรี สมรสกับนายวันชัยสวนคำศรี มีบุตรธิดา2 คน ประวัติการศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูงวิทยาลัยครูเพชรบูรณ์สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีการศึกษาบัณฑิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธวิทยาเขตพิษณุโลกเส้นทางการเป็นครูบรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2530 ณ โรงเรียนบ้านปางขนุนจังหวัดนครสวรรค์เมื่อวันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2532 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านคลองไทรเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2533 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนอนุบาลแม่วงบ้านมฤคทายวันและปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลแม่วงบ้านมฤคทายวันจังหวัดนครสวรรค์ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้องจงคุ้มครองอวยพรให้สมปรารถนาเปี่ยมความสุขไร้ทุกโศกไร้โลคาขอครูวนิดาสุขสันต์นิรันดร์